ๆก็รู้จักวัดโพใช่ไหมครับและเชื่อไหมครับว่าวัดโพมีจุดให้กราบไหว้ขอพรทั่วทั้งวัดเลยครับวันนี้จะพาเดินทั่ววัดโพชี้เป้าจุดมูเตลูภายในวัดที่คนมาวัดโพแล้วพลาดไม่ได้ทั้งจุดที่รู้จักกันดีและจุดที่ซ่อนอยู่จนแทบไม่มีใครรู้ว่ามีมาครับจะเล่าให้ฟังเราเดินเข้าวัดโพจากฝั่งถนนสนามชัยจุดแรกที่เราจะไปคือพระวิหารทิศตะวันออกพระโลกนาถพระพุทธรูปเก่าแก่อายุราว400 ปีครับเดิมประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีสันเพชรในพระราชวังหลวงอยุธยาเมื่อกรุงแตกวัดถูกเผารัชกาลที่1จึงโปรดให้อัญเชิญมายังกรุงรัตนโกสินทร์พระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระยืนปางประธานอภัยสูง10 เมตรจุดเด่นอยู่ที่ปางประธานอภัยพระหัตถ์ซ้ายที่พบไม่มากนักรวมถึงริ้วจีวรที่พาดเฉียงลงหน้าสบงไปทางด้านขวาผิดแปลกไปจากพระพุทธรูปยืนทั่วไปครับสำหรับบางคนที่นี่คือจุดหมายสำคัญในการมาเพราะเชื่อกันว่าใครที่มีบุตรยากให้มาขอที่นี่ครับมีเรื่องเล่ากันมาตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์ว่าเจ้าจอมแว่นพระสนมเอกในรัชกาลที่1มาอธิษฐานขอบุตรกับพระโลกนาถซึ่งเชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์สามารถบันดาลให้มีบุตรได้และโปรดให้สลักรูปเด็กชายเด็กหญิงที่ผนังวิหารไว้เป็นอนุสรณ์เคล็ดลับการขอลูกกับพระพุทธโลกนาถให้นำกล้วยน้ำว้ามะพร้าวอ่อนสับปะรดมาถวายที่สำคัญต้องมาในวันพระเท่านั้นนะครับจุดต่อไปน่าสนใจมากครับอยู่ใกล้กับพระวิหารพระโลกนาถเลยครับนี่คือประตูเฮงหรือที่รู้จักกันในชื่อประตูฮกหลกซิ่วศิลปะจีนที่รัชกาลที่3โปรดให้ประดิษฐานไว้หน้าพระอุโบสถอักษรจีนด้านบนสุดสลักคำว่าฝูแปลว่าบุญวาสนาอายุของประตูนี้เกือบ200 ปีแล้วครับตามคติความเชื่อจีนว่ากันว่าหากใครได้ลอดประตูเฮงจะช่วยเสริมสิริมงคลล้างอาถรรพ์สะเดาะเคราะห์แก้ดวงตกวิธีลอดให้ก้าวเท้าซ้ายเข้าไปก่อนนะครับแล้วตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดขอพรเพียง1 ข้อแล้วเดินลอดเที่ยวเดียวครับจุดต่อไปเราจะเข้าไปในพระอุโบสถครับสิ่งแรกที่สะดุดตาคือความงามขององค์พระประธานพระพุทธเทวปฏิมากรปางสมาธิสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาพระพุทธรูปองค์นี้งดงามจนได้รับการยกย่องว่าราวกับเทวดาเป็นผู้สร้างขึ้นเพราะความงามของวงพระพักตร์พระเนตรพระโอษฐ์สัดส่วนรับกันทุกส่วนจนรัชกาลที่1ทรงเชื่อว่าไม่น่าจะใช่ฝีมือมนุษย์ธรรมดาที่จะสร้างได้ขนาดนี้ต่อมาในรัชกาลที่4โปรดให้บรรจุพระบรมอัฐิของรัชกาลที่1ไว้ในพุทธอาฏเพื่อให้มหาชนได้สักการะบูชาและบำเพ็ญกุศลสืบต่อมาเชื่อกันว่าเมื่อมาสักการะแล้วจิตใจจะสงบคิดการสิ่งใดก็สำเร็จผลผู้ใดมีจิตคิดร้ายจะหลีกหายไปเองออกมาจากพระอุโบสถจะสังเกตได้ว่ามีกำแพงแก้วสร้างล้อมรอบอยู่ครับกำแพงแก้วสร้างขึ้นเพื่อกำหนดเขตพัทธสีมาและกั้นพุทธสถานที่สำคัญโดยเฉพาะพระอุโบสถที่ถือว่ามีความสำคัญที่สุดของวัดถ้าสังเกตให้ดีที่ซุ้มประตูกำแพงแก้วรอบพระอุโบสถจะเห็นรูปปั้นสำริดยืนเฝ้าอยู่ประตูละ1 คู่หน้าเหมือนเสือมีเขี้ยวแต่มีครีบบนหัวคล้ายพญานาคนี่ไม่ใช่สิงห์ไม่ใช่มังกรแต่เป็นสางแปลงเป็นสัตว์หิมพานต์ที่เกิดจากจินตนาการของช่างในสมัยรัชกาลที่3ที่ถือกำเนิดขึ้นพร้อมกับการบูรณะวัดโพครั้งใหญ่ทั้งวัดมีสางแปลงสำริด16 คู่เฝ้าประตูทั้ง8 ซุ้มสางแปลงเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนนิยมมาขอพรกันครับเพราะเชื่อกันว่าจะบันดาลความโชคดีโชคลาภเสริมสิริมงคลปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปเคล็ดลับคือให้เอามือลูบที่ตัวสางแปลงแล้วอธิษฐานจิตให้ดีๆครับ
จุดต่อไปที่เราจะไปขอพรกันอยู่ที่พระวิหารคดสมอถ้าเข้าวัดฝั่งถนนเชตุพนจะพบวิหารนี้อยู่ทางซ้ายมือเลยครับศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ยประดิษฐานอยู่ที่นี่ครับศาลนี้เดิมตั้งอยู่ที่เชิงสะพานนางเลิงเริ่มต้นจากที่กรมหลวงชุมพรท่านศรัทธาเลื่อมใสในเจ้าแม่เซียนโกเทพเจ้าจีนผู้เกี่ยวข้องกับท้องทะเลซึ่งสอดคล้องกับสถานะของพระองค์ในฐานะบิดาแห่งกองทัพเรือไทยจึงโปรดให้แกะรูปและตั้งศาลไว้ที่วังนางเลิงเมื่อกรมหลวงชุมพรสิ้นพระชนมหาดเล็กชาวจีนผู้ใกล้ชิดได้อัญเชิญดวงวิญญาณของพระองค์มาประดิษฐานร่วมกันกลายเป็นศาลที่คนบูชาสืบมาจนกระทั่งมีการตัดถนนผ่านที่ตั้งเดิมจึงย้ายศาลมาอยู่ที่วิหารคดวัดโพแห่งนี้ครับผู้คนนิยมมาขอพรเสด็จเตี่ยเรื่องหน้าที่การงานการเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งการสอบเข้าราชการเป็นทหารเรือขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทางน้ำและขอให้ปัดเป่าปัญหาชีวิตที่ติดขัดครับอีกจุดที่สำคัญที่คนมักมาไหว้ขอพรกันคือพระพุทธไสยญาติหรือพระนอนวัดโพครับสร้างในสมัยรัชกาลที่3ก่ออิฐถือปูนปิดทองทั้งองค์จุดที่คนมาขอพรกันอยู่ที่ฝ่าพระบาทครับเป็นลายมงคล108ประการประดับมุกสวยงามมากทั้งหม้อน้ำปลาคู่ดอกบัวสัตตรัตนะเครื่องยศแต่ละลายล้วนสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์และบารมีลักษณะมงคลทั้งหมดนี้มีความเชื่อกันว่าหากมากราบไหว้ที่ปลายเท้าของพระนอนวัดโพและอธิษฐานจิตขอพรต่างๆชีวิตจะร่มเย็นเป็นสุขมีโชคลาภการงานสำเร็จที่สำคัญยังเชื่อกันว่าพระนอนวัดโพจะช่วยให้สมหวังในความรักโดยเฉพาะคนโสดที่อายุขึ้นเลข3แต่ยังไม่มีคู่ไม่มีคนรักเพราะตามศาสตร์เลข3คือพระนอนโดยให้ไปไหว้ขอพรในวันอังคารด้วยธูปสีชมพู8ดอกเทียนสีชมพู8เล่มเงิน8บาทดอกบัว8ดอกน้ำดื่ม1ขวดขนมจีนน้ำยา3จับจากนั้นตั้งนะโม3จบแล้วอธิษฐานครับเดินมาจนรอบวัดโพจนมาถึงจุดที่เป็นไฮไลท์แล้วนะครับยักษ์วัดโพทั้ง4ตนนี้ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนนิยมมาขอพรกันยักษ์ทั้ง4ตนจะยืนเฝ้าคู่กันอยู่2ประตูละคู่และแต่ละตนก็ไม่ได้ให้พรเหมือนกันทุกเรื่องนะครับเริ่มที่ประตูทิศตะวันตกเฉียงเหนือก่อนตรงนี้มียักษ์เฝ้าคู่กัน2ตนคือพญาขอนผิวสีเขียวท่านดลบันดาลเรื่องอำนาจวาสนาบารมียืนคู่กับพญาสัทธาศูนย์ผิวสีแดงอ่อนท่านขึ้นชื่อเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานชื่อเสียงเกียรติยศส่วนอีกฝั่งที่ประตูทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นคู่ของพญามายราบผิวสีม่วงอ่อนท่านมีอิทธิฤทธิ์ปราบศัตรูพ่ายหรือเปลี่ยนศัตรูร้ายให้กลายเป็นมิตรยืนคู่กับพญาแสงอาทิตย์ผิวสีแดงสดท่านให้พรเรื่องความรุ่งโรจน์ความสำเร็จและความรักด้วยครับรู้แบบนี้แล้วคราวหน้าใครอยากสมหวังเรื่องอะไรก็เลือกประตูให้ถูกเลือกองค์ให้ตรงกันด้วยนะครับวันนี้เราเดินขอพรกันตามจุดสำคัญต่างๆทั่ววัดแล้วนะครับใครปรารถนาอะไรที่วัดโพมีให้ครบเลยครับครั้งหน้าถ้ามีโอกาสมาวัดโพอีกลองแวะจุดที่ยังไม่เคยขอพรดูสักจุดหนึ่งนะครับไม่แน่นะครับคำอธิษฐานของคุณอาจเปลี่ยนชีวิตคุณก็ได้ใครจะรู้